ในหัวข้อถัดมานะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ determinants ของ matrix กันนะครับ determinant เนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวเลขตัวหนึ่งนะครับที่ผูกมากับ matrix ที่เป็น matrix จัตุรัสด้วยนะครับอันนี้จริงๆก็เน้นนิดนึงนะครับว่าเป็นsquare matrix นะครับซึ่งการใช้งาน determinant เนี่ยครับจริงๆแล้วจะใช้งานในแง่เชิงทฤษฎีซะมากกว่านะครับทีนี้ก่อนหน้านี้เราพูดถึง determinant ของ matrix ขนาด2คูณ2ไปแล้วซึ่ง determinant ของ matrix ขนาด2คูณ2เนี่ยนะครับก็สามารถหาได้จากการที่เราคูณทะแยงแบบนี้นะครับก็เป็น a11 คูณ a22 แล้วก็ลบด้วยกับ a21 คูณกับ a12 นะครับก็อันนี้ก็จะเป็น determinant ของ matrix ขนาด2คูณ2นะครับแล้วก็โน้ตเอาไว้นิดนึงครับว่าถ้าเกิดว่าเป็น matrix ขนาดเล็กกว่า2คูณ2นะครับอย่างเช่นเป็น1คูณ1นะครับก็determinant ของ matrix นะครับซึ่งตัวเลขตรงข้างในเนี่ยครับก็คือเป็นตัว a นะครับก็จะออกมาเป็นตัว a เลยนะครับตัว a อันนี้ก็เป็นเลขอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น determinant เนี่ยไม่ใช่ absolute value นะครับก็ดังนั้นถ้า a เป็น-1นะครับ determinant ของมันก็จะออกมาเป็น-1นะครับทีนี้เราลองมาดู determinant ของ matrix ขนาด3คูณ3กันบ้างนะครับก็ผมเล่าเป็นเรื่องราวแบบนี้แล้วกันครับว่าถ้าเกิดว่า matrix A นะครับเป็น matrix ขนาด3คูณ3นะครับซึ่งมีสมาชิกหน้าตาตามนี้นะฮะเขาบอกว่า A inverse เนี่ยนะครับจะออกมาได้หน้าตาตามนี้เป็น1ส่วนด้วยสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็คูณกับ matrix แบบนี้นะครับซึ่งสามเหลี่ยมเนี่ยนะครับก็จะสามารถเขียนแจกแจงออกมาได้เป็นตามนี้นะครับ AEI ลบ AFH ลบ BDI นะครับแล้วก็บวกไปเรื่อยๆนะครับมีทั้งหมด6พจน์ด้วยกันนะครับทีนี้ถ้าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาลองพยายามจัดรูปดูนะครับอย่างเช่นจับคู่นี้ใส่วงเล็บเข้าไปนะครับแล้วก็จับคู่ตรงนี้นะครับใส่วงเล็บเข้าไปแล้วก็จับคู่ตรงนี้ใส่วงเล็บเข้าไปเขาดึงตัวร่วมออกมาครับดึงตัว A ออกมาไส้ข้างในที่เขาได้เนี่ยนะครับเขาก็จะได้ออกมากลายเป็น EI ลบกับ FH นะครับมันก็เหมือนกับเป็น determinant ของ matrix ขนาด2คูณ2นั่นเองนะครับแล้วก็ทำในลักษณะเดียวกันครับก็คืออย่างก้อนนี้นะครับก็คือดึงลบ b ออกมานะครับก็จะเหลือกลายเป็น di ลบกับ fg นะครับก็เหมือนกับเป็น determinant ของ2คูณ2อีกเหมือนกันนะครับแล้วก็ก้อนสุดท้ายก็คือดึงตัว c ออกมานะครับก็จะเหลือกลายเป็น dh ลบกับ eg นะครับก็เป็น determinant ของ matrix ขนาด2คูณ2อีกเหมือนกันนะครับก็ทำการสังเกตครับว่าเอ๊ะ EFHI เนี่ยนะครับมันคือก้อนตรงนี้มันเหมือนกับเขาตัดแถว1หลัก1ทิ้งออกไปนะครับส่วน DFGI DFGI อยู่ตรงนี้เขาเหมือนกับการตัดแถว1หลักที่2ทิ้งออกไปนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับDEGH นะครับก็ DEGH คือก้อนตรงนี้นะครับก็เหมือนกับเป็นการตัดแถวที่1หลักที่3ออกไปนะฮะเขาก็เลยพยายามลดรูปเขียนใหม่นะครับเขาบอกว่าdeterminant ของ matrix ขนาด3คูณ3นะครับก็จะสามารถคำนวณได้จากสูตรตามนี้นะฮะโดยที่ถ้าเกิดว่าเขาสร้าง aij นะครับ a เป็น matrix ตัวนี้นะครับ ij นะครับเป็นตัวเลขบอกตำแหน่งนะครับก็คือแถวกับหลักนะครับ aij เนี่ยนะครับก็คือเป็น matrix a ที่ตัดแถวที่ i หลักที่ j ออกไปนั่นเองนะครับดังนั้นการคำนวณหา det a ของ matrix ขนาด3คูณ3เนี่ยนะครับก็สามารถคำนวณได้เป็น a11 คูณอยู่กับ det ของ a11 นะครับแต่อันนี้เป็น a ใหญ่นะครับแล้วก็ลบกับ a12 คูณอยู่กับ det a ใหญ่12นะครับแล้วก็บวกกับ a13 คูณอยู่กับ det a ใหญ่13แบบนี้นะครับก็หรือทำการจัดรูปเขียนให้อยู่ในรูปของ summation ก็ได้ออกมาหน้าตาตามนี้นะครับโน้ตเอาไว้นิดนึงครับเขามีชื่อเรียกครับว่า det ของ aij ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นminor ของ a นะครับตำแหน่งที่ i หลักที่ j นะครับทีนี้เราลองมาคำนวณ determinant ของ matrix ขนาด3คูณ3กันนะครับในการคำนวณ determinant ของ matrix ขนาด3คูณ3เนี่ยครับเราก็คำนวณตามสูตรแบบเมื่อกี้นะครับแต่ว่ามันก็มีรูปแบบวิธีการจำครับเขาก็แนะนำให้ทำแบบนี้ครับก็คือว่าสำหรับ3คูณ3นะครับก็คือให้เราเขียนแถวนี้กับแถวนี้ซ้ำมานะครับเป็น5 1 2แล้วก็ลบ3 0แล้วก็ลบ1นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการคูณนะครับคูณลงมาแบบนี้คูณลงมาแล้วก็คูณลงมานะครับซึ่งพอเราทำการคูณลงนะครับเราก็จะได้ออกมากลายเป็น5คูณ0คูณ3ซึ่งได้0นะครับคูณลงอันนี้ใส่เครื่องหมายเป็นบวกนะครับแล้วก็ลบ3คูณ2คูณ2อันนี้ก็จะได้เท่ากับเป็นลบ12ต่อมา2คูณ1คูณลบ1อันนี้ได้ออกมากลายเป็นลบ2นะครับต่อมาครับคูณทะแยงขึ้นไปแบบนี้นะฮะคูณทะแยงขึ้นอันนี้เป็นลบนะครับเพราะฉะนั้น202อันนี้คูณกันได้กลายเป็น0นะครับก็ลบด้วย0นะฮะลบ125นะครับก็จะได้ออกมากลายเป็นลบ10นะครับก็ลบกับลบ10แบบนี้
แล้วก็3 1 ลบ 3อันนี้ก็ได้กลายเป็นลบ9นะครับก็ลบกับลบ9นะครับคิดเลขออกมานะครับก็จะได้ออกมากลายเป็นลบ14นะครับบวก10แล้วก็บวก9นะครับก็จะได้ออกมากลายเป็นลบ4แล้วก็บวก9นะครับซึ่งเท่ากับ5นั่นเองนะครับ